ปรากฏการณ์ที่พระเคราะห์3ดวงย้ายราศีในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคมได้แก่ดาวพุธดาวศุกร์และดาวพฤหัสบดีจะมีผลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีสิงห์มารับชมคลิปนี้กันนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของอาจารย์นกรอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจและแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นระยะที่จะต้องสร้างบุญสร้างกุศลมันให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาให้มากนะครับเพราะเป็นระยะสุดท้ายแล้วที่ดาวพฤหัสบดีพระเคราะห์โชคใหญ่ใกล้จะโคจรเข้าสู่จุดที่มีกำลังสูงสุดในรอบจักรราศีหรือในรอบ12ปีเป็นตำแหน่งมหาอุดบุญกุศลทั้งหลายจะช่วยส่งเสริมสนับสนุนผลักดันเกื้อหนุนดวงชะตาให้พบเจอกับสิ่งที่ดีงามอันที่จริงแล้วดาวพฤหัสบดีจะได้ทำการย้ายราศีเข้าสู่เรือนวินาศซึ่งตีความหมายในด้านที่เสียในทางโหราศาสตร์ไทยนะครับแต่ในด้านที่ดีก็มีอยู่ถ้าหากเป็นคนที่หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลเป็นประจำความหมายของเรือนวินาศจะพลิกผันไปในทางด้านที่ดีจะเป็นเรื่องของการหนุนดวงชะตาแทนโดยดาวพฤหัสบดีเป็นสัญลักษณ์ของครูเทพเป็นตัวแทนแห่งสติปัญญาเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่คนที่ทำบุญเป็นประจำเป็นต้นทุนอยู่แล้วก็จะได้รับแรงสนับสนุนช่วยเหลือจากบุคคลรอบข้างหรือผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นปัญหาส่วนตัวหรือเรื่องหน้าที่การงานจะมีแหล่งสติปัญญาความรู้ผู้ให้คำแนะนำปรึกษาเพื่อที่จะยกระดับชีวิตของตนเองให้ดีขึ้นและอีกด้านหนึ่งก็จะนำพาตัวเราเองออกจากปัญหาต่างๆที่เคยค้างคาอยู่แต่ส่วนที่ต้องระมัดระวังไว้จากปรากฏการณ์อันนี้ก็คือดาวพฤหัสบดีด้านหนึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะซึ่งโคจรเข้าสู่เรือนวินาศนั่นหมายถึงเรื่องของการเจ็บป่วยแบบปุบปับฉับพลันหรือมีเกณฑ์จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นใครที่มีโรคประจำตัวนะครับให้พยายามตรวจสุขภาพเป็นประจำอีกทั้งดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอริก็กำลังโคจรอยู่ในเรือนมรณะอันหมายถึงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเช่นกันนะครับอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ในชีวิตจะมาจากเรื่องของการเจ็บป่วยได้ยินแบบนี้แล้วอย่าเพิ่งใจเสียนะครับเพราะในทางโหราศาสตร์ไทยถือว่าเป็นแนวทางที่จะเตือนกันไม่ให้เกิดความประมาทนั่นเองโดยดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์คือดาวอาทิตย์ก็ยังคงโคจรอยู่ในจุดที่เข้มแข็งอยู่ในเรือนกัมมะไปตลอดทั้งปักหลังของเดือนพฤษภาคมทั้งยังโคจรกุมอยู่กับดาวศุกร์เป็นเกษตราธิบดีในช่วงวันที่16ถึงวันที่17พฤษภาคมยังคงถือว่ากรรมดียังส่งผลหนุนดวงชะตาให้ผ่านพ้นกับอุปสรรคปัญหาต่างๆแต่อย่างน้อยๆชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องรู้จักเปลี่ยนแปลงตนเองอยู่บ้างนะครับด้วยอำนาจอิทธิพลของดาวมฤตยูเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงยังคงโคจรอยู่ในเรือนกัมมะตีความหมายได้ตรงตัวคือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมแย่ๆของตนเองให้ดีขึ้นนะครับจึงจะทำให้ดวงชะตาดีขึ้นเป็นผลตามมาจากปรากฏการณ์อันนี้ถ้าไม่รู้จักเปลี่ยนแปลงตนเองเสียแล้วนะครับดวงชะตาหรือวิบากอกุศลจะบีบบังคับให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างที่เราไม่เต็มใจอีกทั้งจะมีผลกระทบกระเทือนไปถึงเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานอีกด้วยหลังจากวันที่17พฤษภาคมเวลา 7:54 นาทีดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะจะได้ทำการย้ายราศีเข้าไปสู่เรือนลาภะอันหมายถึงเรื่องของโชคลาภจะมีเกณฑ์ได้รับผลประโยชน์รายได้พิเศษหรือโชคลาภจากอาชีพหน้าที่การงานที่ทำอยู่นะครับหรือใครที่กำลังตกงานอยู่ก็มีเกณฑ์ได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูงเพราะดาวศุกร์ด้านหนึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนศาสตร์ช้านั่นเองเป็นการโคจรย้ายราศีแล้วไปกุมอยู่กับดาวพฤหัสบดีคือการได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือญาติผู้ใหญ่ของตนเองอีกทั้งใครที่มีลูกหลานบริวารลูกน้องก็จะมีส่วนได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากบุคคลเหล่านี้ด้วยแล้วก็ลำดับต่อมาคือดาวพุธครับที่จะได้ย้ายราศีโดยก่อนย้ายจะได้โคจรอยู่ในเรือนกัมมะอยู่กลางศีรษะซึ่งโคจรกุมอยู่กับดาวอาทิตย์ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการใช้คำพูดการมีปฏิสัมพันธ์เพราะพระเคราะห์คู่นี้เรียกว่าเป็นพระเคราะห์คู่เจรจาประชาสัมพันธ์การใช้คำพูดที่ดีการดำเนินการเกี่ยวกับเอกสารที่มีความรอบคอบจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะผลักดันให้เรื่องของอาชีพหน้าที่การงานดีขึ้นจะเป็นการสร้างรากฐานความเจริญก้าวหน้าในอนาคตตลอดช่วงระยะที่ดาวอาทิตย์ซึ่งหมายถึงเรื่องของการเจริญงอกงามโคจรอยู่ในเรือนกัมมะไปตลอดทั้งปักหลังของเดือนพฤษภาคมกระทั่งตีคลุมไปถึงประมาณกลางเดือนมิถุนายนเลยทีเดียวจากนั้นในวันที่27พฤษภาคมเวลา 4:57 นาที
ดาวพุธจะได้ทำการโคจรย้ายราศีออกจากเรือนกัมมะออกจากการกุมกับดาวอาทิตย์และเข้าสู่เรือนลาภะอันหมายถึงเรื่องของผลประโยชน์หรือโชคลาภเป็นช่วงระยะ4วันที่สุภเคราะห์อันงดงามโคจรกุมกันอยู่ในเรือนลาภะคือตั้งแต่วันที่27ถึงวันที่31ได้แก่ดาวพุธดาวศุกร์และดาวพฤหัสบดีดาวพุธเกี่ยวกับเรื่องของการใช้คำพูดหรือการติดต่อประสานงานดาวศุกร์จะเกี่ยวกับเรื่องของเมตตามหานิยมดาวพฤหัสบดีก็จะเกี่ยวกับเรื่องของสติปัญญาความรู้ทั้ง3องค์ประกอบนี้จะช่วยผลักดันทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์พบเจอกับโชคลาภและความสำเร็จแต่ก็ยังถือว่าเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสบดีกำลังโคจรอ่อนแรงอ่อนกำลังเป็นปรกเกษตรแนวทางหรือสัญญาณแห่งโชคลาภที่อยู่ตรงหน้าให้พิจารณาด้วยสติด้วยนะครับเพราะพระเคราะห์ทั้ง3ดวงนี้ได้ทำมุมตีโกณร่วมธาตุกับพระราหูซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความมัวเมาลุ่มหลงการได้มาครอบครองซึ่งสิ่งที่ปรารถนาให้ระมัดระวังความโลภเข้าครอบงำด้วยมิฉะนั้นถ้าเกินเลยออกไปแล้วจะเกิดความเสียหายกับดวงชะตาพอสมควรจากปรากฏการณ์ที่พระเคราะห์3ดวงย้ายราศีนี้นะครับอาจารย์จึงอยากจะเน้นให้โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการประกอบอาชีพหน้าที่การงานการหาเงินหรือการสร้างรายได้เพราะดาวพุธด้านหนึ่งเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนกระดุมพระและด้านหนึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะคือเกี่ยวกับเรื่องการเงินและโชคลาภอันจะมีส่วนมาจากเรื่องของการงานเพราะกลุ่มอยู่กับดาวศุกร์เจ้าเรือนกัมมะนั่นเองเกี่ยวกับเรื่องของความรักอาจจะไม่ควรโฟกัสมากสักเท่าไหร่นะครับเพราะยังมีพระราหูบัพเคราะห์โคจรเล็งกับลัคนาเป็นพินทุบาทมีเกณฑ์จะทำให้เกิดความเข้าใจผิดกับคนรักคู่ครองหรือคนที่กำลังโสดไร้คู่มีโอกาสจะถูกหลอกลวงได้ง่ายอีกอย่างหนึ่งที่จะชี้ให้เห็นก็คือขุมพลังแห่งดาวอังคารที่กำลังโคจรได้เกษตราธิบดีมีความโดดเด่นต่อดวงชะตาเป็นอย่างมากเพราะทำมุมตีโกณร่วมธาตุถึงลัคนาโดยดาวอังคารนี้เป็นตัวแทนแห่งความกล้าแข็งขยันพลังแห่งความกระตือรือร้นความกล้าในการตัดสินใจในเรื่องสำคัญเป็นพลังสำคัญในการชักนำสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิตเพราะดาวอังคารได้โคจรอยู่ในเรือนสุภะนั่นเองและดาวอังคารก็ยังทำหน้าที่เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุอันเกี่ยวกับเรื่องของรากฐานความมั่นคงของชีวิตจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลเพื่อแสวงหาความสำเร็จอีกด้วยตลอดทั้งปักหลังของเดือนพฤษภาคมพระเกตและดาวเสาร์ยังคงโคจรอยู่ในทุกสถานภพคือเป็นเรือนอริและเรือนมรณะสำหรับพระเกตในทางโหราศาสตร์ไทยนัยยะหนึ่งตีความหมายเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่ไร้ตัวตนคลื่นความถี่เกี่ยวกับวิญญาณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อโคจรอยู่ในเรือนอริแล้วให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ควรพยายามมีสติในการใช้คำพูดรักษากายวาจาใจให้ดีเมื่อไปยังสถานที่ที่มีความอาถรรพ์หรือมีประวัติศาสตร์มันยาวนานในช่วงตั้งแต่วันที่16ถึงวันที่27พฤษภาคมใครที่มีการสาบทสาบานหรือให้สัจจะวาจาอันใดไว้กับสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์แบบนี้เป็นต้นนะครับให้พยายามทำตามสิ่งที่ตนเองได้ลั่นวาจาไว้เนื่องจากพระเกตได้ทำมุมตีโกณร่วมธาตุถึงดาวพุธซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งสัจจะการใช้คำพูดโดยตรงปรากฏการณ์ที่พระเกตโคจรอยู่ในเรือนอริบริบทนี้จะตีความเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นหนี้ส่วนดาวพุธที่โคจรอยู่ในเรือนกัมมะก็จะเกี่ยวกับเรื่องของกรรมก็จะตีเป็นเรื่องของหนี้กรรมที่ต้องชดใช้หากผู้ใดได้รับความสำเร็จตามที่บนบานไว้จากปรากฏการณ์ที่ดาวพุธย้ายราศีเข้าสู่เรือนลาภะในวันที่27พฤษภาคมแล้วไม่ได้ทำตามสัจจะวาจาที่ให้ไว้จะมีโอกาสต้องธรณีศาลธรณีครูต้องอาถรรพ์จากคำสาบทสาบานของตนเองส่วนดาวเสาร์ที่โคจรอยู่ในเรือนมรณะก็จะเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอันมาจากความเครียดนั่นเองการใช้ร่างกายอย่างหนักหน่วงเกินขีดความสามารถมาเป็นระยะเวลานานนะครับในช่วงนี้จะมีโอกาสส่งผลเสียต่อดวงชะตาเป็นอย่างมากเพราะเป็นช่วงที่สอดคล้องกับดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่เรือนวินาศทำมุมตีโกณร่วมธาตุถึงดาวเสาร์สำหรับคนที่มีดวงชะตากำเนิดมีความเข้มแข็งได้ดาวประจำตัวโคจรในจุดที่ดีเป็นดาวอาทิตย์ที่อยู่ในเกษตราธิบดีทับกับลัคนาหรือโคจรอยู่ในเรือนสุภะเป็นตำแหน่งมหาอุดก็จะมีส่วนต้านทานอิทธิพลร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นจากดาวจรและจะส่งเสริมในส่วนที่ดีให้ดียิ่งขึ้นไปได้นะครับผู้ที่มีดาวอาทิตย์โคจรในตำแหน่งที่ดีในดวงชะตากำเนิดอาจารย์ก็อยากจะเน้นให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่าง
เช่นการบริจาคหลอดไฟฟ้าหลอดนีออนหรือทำบุญเกี่ยวกับค่าไฟฟ้าการจุดประทีปบูชาคุณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่เรานับถือหรือถ้าจะโฟกัสเฉพาะในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคมนี้นะครับอาจารย์ให้กำลังไปที่ดาวพุธที่ย้ายราศีแล้วเข้าสู่เกษตราธิบดีและไปต้านทานอิทธิพลร้ายจากพระราหูที่ก็เป็นเกษตราธิบดีมีความแข็งแกร่งเล็งกับลัคนาอยู่ให้มีอิทธิพลร้ายเกิดกับดวงชะตาน้อยลงได้การทำบุญในหมวดของดาวพุธก็จะได้แก่การทำบุญใส่บาตรพระจำนวน17รูปซึ่งเป็นกำลังของดาวพุธหรือใช้เงินจำนวน17บาทหรือ17หารลงตัวเช่น17บาท34บาท170บาทขึ้นอยู่กับกำลังทรัพย์ของแต่ละคนไปทำบุญเกี่ยวกับสื่อในการเผยแผ่พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเช่นการพิมพ์หนังสือสวดมนต์การผลิตสื่อธรรมะการแชร์ข้อความดีๆเกี่ยวกับคำสอนของพระพุทธเจ้าการดำรงตนอยู่ในปิยวาจาการใช้คำพูดในการร่วมอนุโมทนาบุญหรือการบอกบุญให้กับผู้อื่นการใช้คำพูดให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อตนเองต่อท่านและต่อสังคมการหมั่นระลึกนึกถึงคุณของพระปางอุ้มบาทซึ่งเป็นปางที่มีความสัมพันธ์กับดาวพุธในทางโหราศาสตร์ไทยเป็นพุทธานุสติและเมื่อได้ทำแล้วนะครับให้ระลึกถึงความดีอันนั้นอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งที่ยังมีสัญญาและหมดสัญญาต่อกันเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวอยู่รอบตัวและจะมาถึงตัวเราในอีกไม่ช้าผู้มีพระคุณต่อเราทุกท่านอาทิบิดามารดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือแล้วกรวดน้ำลงดินขอพระแม่ธรณีรับรู้รับทราบเป็นพยานส่วนใครที่ต้องการจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะครับก็สามารถติดต่อทางดร.สุภักชยาบุญเฉลียวตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอขณะนี้ได้เลยนะครับซึ่งอาจารย์ท่านมีค่าครูด้วยนะครับในท้ายนี้ก็ขอให้ความดีทั้งหลายที่ทุกท่านซึ่งกำลังรับชมคลิปนี้อยู่ได้สร้างไว้ดีแล้วจงมาส่งผลให้ได้พบเจอกับความสุขความเจริญก้าวล่วงข้ามพ้นอุปสรรคปัญหาหนี้สินศัตรูคดีความอุบัติเหตุเพศภัยอันตรายโรคภัยไข้เจ็บอำนาจเลวร้ายคุณไสยมนต์ดำอัปมงคลทั้งปวงกระทั่งประสบกับความสำเร็จในสิ่งที่ตนเองปรารถนาทุกๆประการครับ